สวยมากเลยค่ะน้ำใสมากน้ำตกเอกราชนะคะตรงนี้ก็ช่วงนี้เป็นลำธารละไหลมาหากุ้งกันค่ะสวยมากน้ำแบบลำธารไหลเย็นมากๆเลยน้ำใสขึ้นทางนี้ได้ค่ะขึ้นแล้วก็มาโผล่ตรงนี้ มาช้อนกุ้งกันค่ะไม่มีกุ้งเลยค่ะแต่ว่ามีกุ้งเลยค่ะกุ้งไม่ได้เลยค่ะเดินไปหากุ้งกันน้ำใสมากเลยค่ะนี่คือชายแดนไทยนะคะเปิ้งเครื่องนะคะประเทศไทยนะของเราเมืองไทยของเราน้ำไหลเย็นมากๆเลยดูสีน้ำค่ะน้ำสวยใสไหลเย็นจ๊ะฮะอะไรลงขึ้นทางนี้เหรอขึ้นทางนี้ใช่ไหมขึ้นทางนี้ใส่รองเท้าด้วยต้องใส่รองเท้าดิลุงไม่ได้ใส่รองเท้าลงมาเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนแล้วรอใหม่มันจะกลับมาทางเดิมเปล่าวะเอามาอยู่ข้างบนอยู่ไม่หนูหยิบให้ไหมแล้วมันต้องเดินกลับทางเก่าไหม